เถอะช่างมันชอบนั่นน่ะกินปลาเลยแล้วทุกคนเราออกเดินทางหาวันอะไรวันไม่ใช่วันหนึ่งวันทูวันทีวันพีชไงทุกคนวันทูทีโฟร์พอยซื้อเอ็นไนเท่นไงโอเคผมขับชำนาญไหมก็ตรงเหมือนเดิมอ่ะเท่เหรอผมก็ขับเป็นเลยเนี่ยปะการังเลยปะการังทุกคนสวยไหมอย่างมืดเลยมองเห็นไม่ทุกคนเห็นจอผมนะอย่างมืดเลย